เวลาเอาซิลิโคนออกเนี่ยทำให้หน้าอกเขียวลงจริงหรือไม่นะครับคำตอบก็คือมีส่วนถูกต้องอยู่นะครับการที่เราเอาซิลิโคนออกแล้วหน้าอกจะเขียวหรือไม่นะครับหรือว่ามีความหย่อนคล้อยมากน้อยเพียงใดนะขึ้นอยู่กับ2ประการนะครับอันแรกก็คือขนาดของซิลิโคนที่เคยใส่เข้าไปนะครับสองก็คือระยะเวลาที่เราเคยใส่ซิลิโคนเข้าไปนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดเราเคยเสริมหน้าอกด้วยซิลิโคนที่มีขนาดใหญ่นะครับและเสริมมาในระยะเวลาหลายปีนะครับเช่น5ปี10ปีเนี่ยผลก็คือว่าเมื่อเราเสริมเข้าไปนะครับร่างกายเราจะมีการยืดขยายของตัวผิวหนังนะครับคล้ายๆกับเวลาเราท้องนะฮะเวลาเราท้องนะถ้าเราท้องโตเนี่ยผิวหนังก็จะมีการขยายคล้ายกันครับการเสริมหน้าอกเหมือนกันนะครับถึงแม้ตอนแรกเราจะไม่มีเนื้อหน้าอกเลยถึงแม้เราจะไม่มีความหย่อนคล้อยเลยนะฮะแต่พอเราเสริมซิลิโคนเข้าไปเนี่ยตัวผิวหนังนะครับแล้วก็ไขมันใต้ผิวหนังรวมทั้งเนื้อหน้าอกเดิมของเราจะถูกยืดขยายออกนะฮะดังนั้นถ้าเราเสริมขนาดใหญ่มันก็จะถูกยืดขยายเยอะนะฮะอันดับที่สองคือถ้าเราเสริมมาในระยะเวลาที่นานนะครับผิวหนังก็จะขยายตัวถาวรดังนั้นเนี่ยเมื่อเวลาเราเอาซิลิโคนออกนะผิวหนังที่มันขยายตัวแล้วมันจะไม่กลับมาสู่สภาพเดิมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดกลายเป็นความหย่อนคล้อยบางคนก็เรียกว่าเกิดการเหี่ยวการแห้งลงของตัวผิวหนังนะครับ